รู้ไหมครับว่าใต้มิวเซียมสยามที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ช่วงปี 2549 ถึง 2550 ระหว่างการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินนักโบราณคดีขุดพบร่องรอยป้อมปราการเก่าสมัยอยุธยาซ่อนอยู่ใต้กลุ่มวังเจ้านายที่สร้างทับกันมาหลายยุคสมัยวันนี้เราจะเริ่มจากพิพิธภัณฑ์ใต้ดิน MRT สนามชัยก่อนเดินขึ้นมายังกระทรวงพาณิชย์เก่าที่วันนี้คือมิวเซียมสยามพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเรื่องความเป็นไทยมาครับจะเล่าให้ฟังปี 2550 ทีมโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยศิลปากรขุดพบสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับพวกเขาพบแนวอิฐฐานรากขนาดใหญ่ที่ฝังลึกกว่าและมีรูปแบบต่างจากสิ่งก่อสร้างชั้นอื่นๆทั้งหมดในบริเวณนั้นด้วยตำแหน่งที่ตั้งเทคนิคการก่อและโบราณวัตถุยุคพระนารายณ์ที่พบร่วมด้วยทำให้นักโบราณคดีตั้งข้อสันนิษฐานว่านี่คือเศษซากของป้อมบางกอกหนึ่งใน2ป้อมที่สมเด็จพระนารายมหาราชโปรดเกล้าให้ชาวต่างชาติสร้างขึ้นคุม2ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกคือป้อมบางกอกฝั่งตะวันตกคือป้อมเมืองธนบุรีซึ่งภายหลังรู้จักกันในชื่อป้อมวิชัยเยนผู้ควบคุมงานก่อสร้างคือออกยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินโฟคอนที่เรารู้จักกันดีและออกยาพระศักดิสงครามหรือเชอวาเลียเดอฟอร์บังส่วนผู้วางผังเป็นป้อมรูปดาวแบบยุโรปคือวิศวกรชาวฝรั่งเศสเอ็มเดอลามาป้อมฝั่งตะวันตกยังอยู่มาจนถึงสมัยธนบุรีครับและได้รับการซ่อมแซมและเปลี่ยนชื่อเป็นป้อมวิชัยประสิทธิ์ซึ่งปัจจุบันคือที่ตั้งของกองทัพเรือแต่ป้อมฝั่งตะวันออกฝั่งที่เรากำลังยืนอยู่นี้กลับไม่เป็นเช่นนั้นครับสมัยรัชกาลที่1กำแพงเมืองและซากป้อมฝั่งนี้ถูกรื้อทิ้งแล้วตัดถนนทับพื้นที่เดิมทำให้ป้อมทั้งป้อมหายไปจากแผนที่เหลือเพียงร่องรอยใต้ดินที่รอการขุดพบอีกกว่า300 ปีให้หลังเมื่อป้อมหมดความสำคัญพื้นที่ตรงนี้ได้กลายเป็นที่ประทับของเจ้านายนักโบราณคดีขุดพบฐานรากของวังไม่ใช่แค่วังเดียวนะครับแต่มีถึง5 วังเลยครับสร้างทับซ้อนกันไปมาตั้งแต่รัชกาลที่3จนถึงรัชกาลที่5กลุ่มนี้เรียกกันว่าวังเจ้านายท้ายวัดพระเชตุพนเป็นที่ประทับของพระราชโอรสในรัชกาลที่3แต่ละพระองค์ทรงมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักต่างกันไปบางพระองค์ทรงกำกับช่างมุกบางพระองค์ทรงกำกับกรมช่างม้าสิ่งที่ทีมขุดค้นเจอคือฐานรากทั้งไม้และอิฐซ้อนทับกันเป็นชั้นๆและพบว่าวังยุคต้นรัตนโกสินทร์กลุ่มนี้มีความอลังการมากครับเพราะว่าวังเจ้านายสมัยต้นกรุงแทบไม่เหลือให้เห็นเลยแม้แต่หลังเดียวทั้งในสมัยอยุธยาก็ไม่เคยมีใครเห็นเช่นกันครับวังที่ค้นพบกลุ่มนี้เลยเป็นอะไรที่เกินจินตนาการจริงๆครับในบริเวณเดียวกันนี้ยังพบเปลือกหอยมุกขนาดใหญ่จำนวนมากนำเข้ามาเจียรนัยทำเป็นเครื่องประดับมุกอันวิจิตรของราชสำนักในสมัยรัชกาลที่3ถึงรัชกาลที่5ครับและยังพบโครงกระดูกสัตว์พวกม้าวัวสุนัขที่เล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันในวังยุคนั้นได้เป็นอย่างดีหลังสงครามโลกครั้งที่1พื้นที่กลุ่มวังท้ายวัดพระเชตุพนถูกเปลี่ยนมืออีกครั้งครับรัชกาลที่6ทรงยกพื้นที่นี้ให้เป็นที่ทำการของหน่วยงานที่เพิ่งก่อตั้งใหม่ในปี 2463 นั่นก็คือกระทรวงพาณิชย์โดยโปรดเกล้าให้พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระจันทบุรีนฤนาถดำรงตำแหน่งเสนาบดีพระองค์แรกอาคารหลังนี้สร้างขึ้นใหม่ทั้งหลังเป็นตึก3 ชั้นผังรูปตัว E ตามแบบสถาปัตยกรรมประเพณีนิยมอย่างฝรั่งสไตล์อิตาเลียนเรเนซองส์ผสมผสานเทคนิคการก่อผนังรับน้ำหนักแบบโบราณเข้ากับโครงสร้างเสาคานคอนกรีตเสริมเหล็กแบบสมัยใหม่ผู้ออกแบบคือมาริโอ ตามานโยสถาปนิกชาวอิตาลีแห่งกรมโยธาธิการและนี่คือหนึ่งในตึกสำนักงานกระทรวงยุคแรกๆของสยามที่สร้างขึ้นใหม่ทั้งหลังแถ
แทนที่จะดัดแปลงจากวังเจ้านายเดิมเหมือนหน่วยงานอื่นมีบันทึกในหนังสือพิมพ์ยุคนั้นว่าตึกหลังนี้สร้างด้วยราคาสูงถึง 400,000 บาทถ้าเทียบราคาทองคำในสมัยรัชกาลที่ 6ราคาเพียงบาทละ22 บาท 50 สตางค์ลองคำนวณเล่นๆดูนะครับว่าตึกที่กำลังยืนอยู่ตรงนี้มีราคาเท่าไหร่ในปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์ใช้งานตึกนี้ต่อเนื่องนานกว่า 80 ปีก่อนจะย้ายไปยังสำนักงานแห่งใหม่ที่นนทบุรีในปี 2542 ทำให้ตึกนี้ถูกทิ้งร้างไปพักหนึ่งครับก่อนขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานและผ่านการขุดค้นทางโบราณคดีครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในเขตกรุงเทพในช่วงปี 2549 ถึง 2550 และปัจจุบันก็เป็นมิวเซียมสยามอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับหลังการขุดค้นเสร็จสิ้นตึกหลังนี้เปิดใหม่อีกครั้งในชื่อมิวเซียมสยามครับภายใต้สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติจัดแสดงนิทรรศการหลักที่ชื่อว่าถอดรหัสไทยนิทรรศการที่ตั้งคำถามว่าความเป็นไทยคืออะไรกันแน่ผ่าน 14 ห้องจัดแสดงห้องที่ 1 ไทยหรือเปล่าเปิดเรื่องด้วยคำถามใกล้ตัวแต่ตอบยากที่สุดครับว่าความเป็นไทยคืออะไรและความเป็นไทยอยู่ตรงไหนให้คุณได้หาคำตอบกันห้องที่ 2 ไทยแปลไทยบอกตรงๆนะครับว่าคำว่าความเป็นไทยมันไม่เคยมีคำจำกัดความตายตัวเลยสักครั้งมันขึ้นอยู่กับยุคสมัยแล้วก็ถูกสร้างขึ้นใหม่อยู่ตลอดเวลาห้องที่ 3 ไทยตั้งแต่เกิดไล่เรียงพัฒนาการความเป็นไทยผ่าน 6 ช่วงเวลาตั้งแต่ยุค 2400 มาจนถึง 2550 ชี้ให้เห็นว่าความเป็นไทยของยุคหนึ่งอาจถูกหยิบยืมกลับมาใช้ใหม่ในอีกยุคหนึ่งได้เสมอครับห้องที่ 4 ไทยสถาบันเล่าความเป็นไทยที่หยั่งรากในสมัยรัชกาลที่ 5 ก่อนจะตกผลึกเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์3 สถาบันหลักในสมัยรัชกาลที่ 6 ห้องที่ 5 ไทยอลังการจำลองท้องพระโรงและราชบัลลังก์ขึ้นมาทั้งห้องตามคติพราหมณ์พุทธที่เชื่อว่าราชบัลลังก์คือที่ประทับของพระอินทร์บนยอดเขาพระสุเมนศูนย์กลางแห่งจักรวาลห้องนี้จึงถูกเรียกว่าเป็นหัวใจของความเป็นไทยครับห้องที่ 6 ไทยแค่ไหนห้องที่จัดแสดงชุดหลากหลายแบบและไม่ได้จำกัดว่าชุดไทยต้องมีสบายเท่านั้นนะครับเพราะชุดที่เห็นอยู่นี้ทุกชุดคือชุดไทยห้องที่ 7 ไทยโอลี่รวบรวมของใช้เล็กๆน้อยๆที่มีแต่เมืองไทยเท่านั้นล่ะครับที่คิดอะไรแบบนี้ได้สะท้อนความช่างประดิษฐ์และแก้ปัญหาแบบไทยๆครับห้องที่ 8 ไทยอินเตอร์เผยความจริงที่น่าขำที่ว่าความเป็นไทยที่เราภูมิใจนำเสนอมักเป็นของสูงและสง่างามแต่คนต่างชาติเขากลับหลงรักความเป็นไทยแบบบ้านๆมากกว่าครับห้องที่ 9 ไทยวิทยาจำลองบรรยากาศห้องเรียน4 ยุคที่คนเจนเก่าๆต้องคุ้นเคยแน่นอนครับแสดงให้เห็นว่าความเป็นไทยถูกปลูกฝังผ่านห้องเรียนมาตลอดห้องที่ 10 ไทยชิมเล่าเรื่องอาหารไทยที่มีรากจากหลายวัฒนธรรมทั้งมอญจีนฝรั่งแขกลาวแต่เมื่อเดินทางมาถึงครัวไทยก็ถูกปรับจนกลายเป็นรสไทยที่ดังไปทั่วโลกนั่นแหละครับห้องที่ 11 ไทยดีโคตรพูดถึงต้นทางความเป็นไทยหลายอย่างมาจากแดนไกลจากวัฒนธรรมอื่นแต่เมื่อมาถึงที่นี่เราเลือกเรารับ
เราปรับ เราสร้างสรรค์ใหม่ จนกลายเป็นของไทยในแบบของเราเอง ห้องที่ 12 ไทยเชื่อ ความเชื่อแบบไทยๆที่มีผีเป็นรากฐาน ผสมกับพุทธและพราหมณ์อย่างแนบสนิท จนถึงวันนี้ที่แม้แต่โดเรมอนยังถูกปลุกเสกให้กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้ ใช่ไหมครับ ห้องที่ 13 ไทยประเพณี บอกเล่าเรื่องราวประเพณี เทศกาลและมารยาทไทย ที่ผันแปรไปตามภูมิภาคและกาลเวลา และห้อง 14 ห้องสุดท้าย ไทยแชะ ปิดท้ายด้วยการให้ผู้ชมแต่งกายและถ่ายภาพตัวเอง เพราะภาพที่ถ่ายในวันนี้ วันข้างหน้าก็จะกลายเป็นหลักฐานบอกความเป็นไทยของยุคเราได้เช่นกัน พิพิธภัณฑ์ที่เราชมในวันนี้ ทั้งหมดเป็นภาพสะท้อนของตัวมันเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ตึกหลังนี้ผ่านการเป็นป้อมโบราณ เป็นวังของเจ้านายไทย เป็นกระทรวงสไตล์อิตาเลียน แล้ววันนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งคำถามว่าอะไรคือไทยแท้ในทุกชั้นดินที่ตั้งอยู่คำตอบก็คือไม่มีชั้นไหนเลยที่เป็นไทยล้วนๆตั้งแต่แรก แต่ก็รวมไทยจนเป็นไทยมาได้จนถึงทุกวันนี้ คุณว่าจริงไหมครับ